รัตติการข้ามภพท่ามกลางเสียงจอแจภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งหญิงสาวร่างบางในชุดกระโปรงสีครีมกำลังเดินเคียงข้างสตรีวัยกลางคนที่ดูภูมิฐานในชุดผ้าไหมสีฟ้าอ่อนเธอก็คือรัตติการและมารดาของเธอนั่นเองทั้งสองเดินผ่านร้านค้าต่างๆในห้างสรรพสินค้าสายตาของทั้งคู่กวาดมองสินค้ามากมายที่วางโชว์อยู่ในตู้กระจกแล้วมารดาก็เหลือบไปเห็นร้านเครื่องประดับที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลจึงเกิดความสนใจขึ้นมาการแม่ว่าเราไปดูเครื่องประดับกันดีไหมลูกร้านนั้นดูเหมือนว่าจะเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะได้สิคะคุณแม่หนูเองก็อยากจะได้สร้อยกับจี้เล็กๆอยู่พอดีเลยค่ะจากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าไปในร้านเครื่องประดับซึ่งเป็นร้านที่หรูหราตกแต่งอย่างสวยงามหญิงสาวมองดูสร้อยคอและจี้ที่วางโชว์อยู่ในตู้กระจกด้วยความสนใจแต่แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นจี้รูปพีระมิดเล็กๆที่ทำจากทองคำและประดับด้วยอัญมณีสีฟ้าอมเขียวเธอรู้สึกถูกดึงดูดเข้าหาจี้ชิ้นนั้นอย่างประหลาดราวกับว่ามันกำลังจะเรียกร้องให้เธอเป็นเจ้าของหญิงสาวชี้ไปที่จี้พีระมิดนั้นแล้วบอกกับมารดาว่าเธอชอบมันมากมันดูเหมือนมีอะไรลึกลับน่าค้นหามารดาของเธอก็เห็นด้วยและชื่นชมในรสนิยมของลูกสาวเอาสิลูกสวยแปลกตาดีนะค่ะคุณแม่มันสวยมากเลยนะคะขอดูสร้อยกับจี้เส้นนั้นหน่อยค่ะ เธอหันไปบอกกับพนักงานที่ยืนให้บริการอยู่ข้างๆ ขณะที่พนักงานกำลังนำจี้ออกมา เสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น หญิงสาวจึงขอตัวออกไปรับสายนอกร้าน สายนั้นเป็นสายจากวิทยาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอนั่นเอง อะไรนะ จริงเหรอคะ ดีใจจังเลย งั้นพรุ่งนี้ค่อยคุยรายละเอียดกันนะคะ รัตติการรู้สึกตื่นเต้นที่ได้รับข่าวดีว่าพวกเขาได้รับทุนไปขุดค้นแหล่งโบราณคดีในดินแดนทะเลทรายแห่งหนึ่งเธอจึงตอบตกลงทันทีและหลังจากวางสายหญิงสาวก็กลับเข้ามาในร้านด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและคาดหวังเธอสวมจี้พีระมิดนั้นและมองตัวเองในกระจกรู้สึกราวกับว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตั้งแต่วินาทีนี้ขณะที่เธอกำลังจ้องมองจี้อย่างเพลิดเพลินภาพของทะเลทรายกว้างใหญ่และพระราชาอันงดงามก็แวบเข้ามาในความคิดของเธอสะดุ้งเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจแต่แล้วก็ยิ้มกว้างด้วยความรู้สึกตื่นเต้นที่กำลังจะได้ออกเดินทางสู่ดินแดนแห่งความลับและการผจญภัยรัตติการและมารดาออกจากห้างสรรพสินค้าพร้อมกับถุงใส่เครื่องประดับเล็กๆภายในนั้นบรรจุจี้พีระมิดที่เธอหลงรักพวกเขาขึ้นรถยนต์ส่วนตัวและมุ่งหน้ากลับบ้านในย่านชานเมืองระหว่างทางกลับบ้านรัตติการก็นั่งมองดูวิวภายนอกหน้าต่างรถแต่ความคิดของเธอล่องลอยไปไกลนึกถึงการผจญภัยที่รออยู่เบื้องหน้าเธอเล่าให้มารดาฟังถึงโอกาสที่เธอจะได้ไปขุดค้นแหล่งโบราณคดีในทะเลทรายมารดาของเธอแสดงความยินดีและให้กำลังใจลูกสาวแม้จะมีความกังวลอยู่บ้างแต่ก็เข้าใจในความฝันของลูกสาวรถแล่นมาถึงหน้าบ้านสองชั้นสไตล์โมเดิร์นที่แวดล้อมด้วยสวนสวยหลังจากลงจากรถหญิงสาวก็รีบวิ่งขึ้นไปยังห้องนอนของเธอทันทีเธอวางกล่องใส่จี้ไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งและเปิดออกมาอย่างระมัดระวังก่อนจะหยิบจี้พีระมิดขึ้นมาและสวมใส่มันอีกครั้งมองตัวเองในกระจกบานใหญ่ในห้องแสงไฟในห้องสะท้อนกับอัญมณีบนจี้ทำให้มันเปล่งประกายระยิบระยับและสวยงามรัตติการนั่งลงที่เตียงหยิบแล็ปท็อปขึ้นมาและเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับทะเลทรายและโบราณคดีในดินแดนแห่งนั้น
เธอรู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยที่กำลังจะมาถึงแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ขณะที่เธอกำลังจดจ่ออยู่กับการอ่านข้อมูลเธอรู้สึกเหมือนจี้ที่คอของเธอสั่นไหวเบาๆเธอจับมันไว้ในมือและรู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกๆที่แผ่ซ่านจากจี้นั้นภาพของทะเลทรายกว้างใหญ่และพระราชวังอันงดงามปรากฏขึ้นในความคิดของเธออีกครั้งชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอีกหญิงสาวใส่หน้าเบาๆพยายามสลัดความรู้สึกประหลาดนั้นออกไปเธอปิดแล็ปท็อปและลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอพึมพำกับตัวเองว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก่อนจะหลับตาและปล่อยให้ความฝันเข้าสู่ดินแดนทะเลทรายอันไกลโพ้นเช้าวันรุ่งขึ้นเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นเต้นที่จะได้พบกับวิทยาที่สวนสาธารณะเธอลุกขึ้นจากเตียงอย่างกระฉับกระเฉงอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดลำลองสบายๆและสวมจี้พีระมิดที่เธอเพิ่งซื้อมาเมื่อวานไว้ที่คอเมื่อเดินลงบันไดกลิ่นหอมของกาแฟและขนมปังปิ้งก็ลอยมาเตะจมูกซึ่งบรรดาของเธอก็กำลังจัดเตรียมอาหารเช้าอยู่อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณแม่อรุณสวัสดิ์จ้ะลูกวันนี้ดูตื่นเต้นเชียวนะมารดาตอบพร้อมกับรอยยิ้มรัติการนั่งลงที่โต๊ะอาหารเพื่อรับประทานอาหารเช้าและหลังจากนั้นหญิงสาวก็ขับรถออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังสวนสาธารณะกลางเมืองเธอจอดรถและเดินเข้าไปในสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นและสระน้ำสวยงามเธอเห็นวิทยานั่งรออยู่ที่ม้านั่งริมสระน้ำสวัสดีค่ะคุณวิทย์สวัสดีครับคุณรัติการเอาละผมจะเล่ารายละเอียดการเดินทางของเราให้ฟังก่อนนะวิทยาเริ่มอธิบายแหล่งโบราณคดีที่พวกเขากำลังจะไปขุดค้นเป็นซากปรักหักพังของอาณาจักรโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้ทะเลทรายมานานนับพันปีเขาแสดงภาพถ่ายทางอากาศและแผนที่ให้รัติการดูขณะที่กำลังฟังวิทยาอธิบายหญิงสาวก็รู้สึกถึงความร้อนแผ่ซ่านออกมาจากจี้พีระมิดที่ห้อยคอเธออยู่เธอแตะมันเบาๆและทันใดนั้นโลกรอบตัวของเธอก็เริ่มหมุนวนภาพตรงหน้าเลือนลางลงเสียงของคุณวิทยาเริ่มห่างไกลออกไปรัติการรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าก่อนที่ภาพใหม่จะค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางทะเลทรายกว้างใหญ่ใส่ชุดเจ้าหญิงอาหรับบางเบาแบบโบราณไกลออกไปเธอเห็นพีระมิดขนาดใหญ่และพระราชวังอันงดงามแล้วก็มีเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นจากด้านหลังเจ้าหญิงอัสมาข้าตามหาเจ้าอยู่นานมาอยู่นี่เองหญิงสาวหันไปมองเห็นชายหนุ่มรูปงามในชุดขุนนางโบราณยืนอยู่เธอรู้สึกคุ้นเคยกับใบหน้านั้นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเคยเจอที่ไหนท่านเป็นใครกันรัติการถามออกไปด้วยความสับสนเสียงที่ออกมาเป็นภาษาโบราณที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนอัศมาเจ้าลืมข้าไปแล้วหรือข้าคือฟาฮัดคู่หมั่นของเจ้าไงล่ะชายหนุ่มตอบพร้อมกับสีหน้าเศร้าส้อยก่อนที่รัติการจะได้ตอบอะไรโลกรอบตัวเธอก็เริ่มหมุนวนอีกครั้งภาพตรงหน้าค่อยๆจางหายไปและเธอก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงกลับมาสู่ปัจจุบันรัติการคุณเป็นอะไรไปเสียงของวิทยาดังขึ้นพร้อมกับมือที่เขย่าไหล่ของเธอเบาๆหญิงสาวก็พริบตาทีๆพบว่าตัวเองนั่งอยู่ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะเหมือนเดิมวิทยามองเธอด้วยสีหน้าเป็นกังวลฉันไม่เป็นไรค่ะแค่รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยคุณแน่ใจนะว่าไม่เป็นอะไรน่ะวิทยาถามด้วยความเป็นห่วงหญิงสาวพยักหน้า
พยายามสงบสติอารมณ์เธอไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ภาพที่เธอเห็นยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำเธอรู้สึกว่าจีบพีระมิดที่คอของเธอยังคงอุ่นผิดปกติเอ่อคุณวิทย์คะในแหล่งโบราณคดีที่เราจะไปเนี่ยมีบันทึกเกี่ยวกับเจ้าหญิงเอ่อเจ้าหญิงอัศมาบ้างไหมคะอืมเจ้าหญิงอัศมาเหรอผมไม่แน่ใจนะแต่จะลองค้นข้อมูลให้ดูอีกทีครับทำไมคุณถึงสนใจนักล่ะเอ่อไม่มีอะไรค่ะฉันแค่อยากรู้แค่นั้นเองทั้งสองพูดคุยกันต่ออีกสักพักแล้วเริ่มวางแผนการเดินทางแต่ในใจของรัติการเธอไม่อาจหยุดคิดถึงภาพที่เธอเห็นและความรู้สึกแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นได้ในที่สุดวันเดินทางก็มาถึงรัติการเก็บของใช้จำเป็นและเสื้อผ้านิดหน่อยใส่ลงในกระเป๋าเดินทางใบย่อมเธอเดินลงมาจากห้องนอนเพื่อรับประทานอาหารเช้ากับมารดาที่โต๊ะสนามหน้าบ้านมารดาแปลกใจที่เห็นกระเป๋าใบย่อมแทนที่จะเป็นใบใหญ่ที่เธอเคยใช้ทำไมหนูไม่เอากระเป๋าใบใหญ่ไปล่ะลูกหนูไม่ได้เอาอะไรไปมากค่ะแม่หนูเอาไปเท่าที่จำเป็นเท่านั้นที่เหลือก็ไปซื้อเอาข้างหน้าเอาค่ะแต่ของที่นั่นน่าจะแพงกว่านะเผลอๆแพงกว่าบ้านเรามากด้วยซ้ำไม่เป็นไรค่ะแม่บางทีหนูอาจจะไม่ได้ใช้มันก็เป็นได้มารดามองดูลูกสาวด้วยความประหลาดใจเริ่มเป็นห่วงลูกสาวมากขึ้นแต่ก็ไม่อาจทัดทานเธอได้แต่บอกให้ดูแลตัวเองและระวังตัวให้ดีหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จก็ได้เวลาออกเดินทางทั้งสองนั่งเครื่องบินพาณิชย์ไปลงที่ดูไบก่อนจะนั่งรถจี๊ปต่อไปยังเมืองโบราณแห่งหนึ่งเมื่อไปถึงก็พบกับทีมงานโบราณคดีที่ตั้งแคมป์อยู่ก่อนแล้วหลังจากทักทายทำความรู้จักกันก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนยังเต็นท์ของตัวเองหลังจากเก็บข้าวของเข้าที่เรียบร้อยเธอก็ออกมายืนมองดูบรรยากาศโดยรอบแสงแดดยามบ่ายแผดเผาผืนทรายสีทองให้ร้อนระอุหญิงสาวยืนอยู่ที่หน้าเต็นท์ที่พักมองดูทีมงานโบราณคดีกำลังขุดค้นซากปรักหักพังของวิหารโบราณอย่างขมักเขม้นเธอรู้สึกตื่นเต้นกับการค้นพบใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในแต่ละวินาทีวิทยาเดินเข้ามาหารัติการในมือถือแผ่นหินโบราณที่มีอักษรแกะสลักรัติการดูนี่สิเราเพิ่งขุดพบมันอยู่ใต้ซากวิหารน่ะหญิงสาวรับแผ่นหินนั้นมาแล้วก็มองดูพิจารณาอย่างละเอียดเธอรู้สึกประหลาดใจที่สามารถอ่านอักษรโบราณบนแผ่นหินนั้นได้ทั้งที่เธอไม่เคยเรียนมาก่อนมันเขียนว่าเมื่อดวงอาทิตย์ทอแสงผ่านตาแห่งฟาโรห์ประตูสู่ขุมทรัพย์จะเปิดออกคุณอ่านออกได้ยังไงอ่ะนี่มันภาษาโบราณที่ไม่มีใครอ่านออกเป็น100 ปีแล้วนะรัติการเองก็งงไม่แพ้กันเธอไม่รู้ว่าทำไมถึงอ่านออกแต่ในใจลึกๆเธอรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับภาพที่เธอเห็นในวันนั้นในที่สวนสาธารณะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันแค่ผุดขึ้นมาในหัวน่ะขณะนั้นเองเสียงโวยวายก็ดังมาจากอีกด้านของแคมป์ทั้งสองรีบวิ่งไปดูก็พบว่ามีชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในพื้นที่ที่ขุดค้นพวกเขาพกอาวุธและดูท่าทางไม่เป็นมิตรหยุดการขุดค้นเดี๋ยวนี้พวกแกไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับสมบัติของบรรพบุรุษของเราไม่ได้ตั้งใจจะมาทำลายเรามาเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์วิทยาพยายามเจรจากับคนกลุ่มนั้น
แต่กลุ่มคนร้ายไม่ฟังเหตุผลพวกเขาเริ่มทำลายอุปกรณ์และข่มขู่นักโบราณคดีคนอื่นๆรัตติการรู้สึกกลัวแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกโกรธที่มีคนมาทำลายแหล่งโบราณคดีที่สำคัญทันใดนั้นจี้พีระมิดที่คอของรัตติการก็เริ่มร้อนขึ้นเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างแผ่ซ่านออกมาจากตัวของเธอเสียงของเจ้าหญิงอัศมาดังก้องในหัวของเธอจงปกป้องมรดกของเราอัศมาและโดยไม่รู้ตัวรัตติการก้าวออกไปเผชิญหน้ากับกลุ่มคนร้ายเธอเริ่มพูดภาษาโบราณที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนแต่กลับเข้าใจทุกคำหยุดเดี๋ยวนี้นะในนามของราชวงศ์ฟาโรห์ข้าสั่งให้พวกเจ้าถอยไปเสียงของเธอดังก้องและทรงพลังทำให้ทุกคนหยุดชะงักแม้แต่กลุ่มคนร้ายก็ยังตะลึงกับท่าทางและน้ำเสียงของเธอหัวหน้ากลุ่มคนร้ายมองรัตติการด้วยความแปลกใจก่อนจะคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมพระองค์เจ้าหญิงอัศมาเป็นไปได้อย่างไรรัตติการเองก็ตกใจกับปฏิกิริยาของตัวเองและคนรอบข้างเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่านี่เป็นโอกาสที่จะยุติความวุ่นวายใช่ข้าคืออัศมาและข้าขอร้องให้พวกเจ้าเคารพสถานที่แห่งนี้การศึกษาประวัติศาสตร์ของเราจะช่วยให้มรดกของบรรพบุรุษยังคงอยู่ต่อไปกลุ่มคนร้ายเริ่มถอยออกไปทันทีโดยไม่ลืมที่จะค้อมคำนับให้กับรัตติการเมื่อพวกเขาจากไปหมดแล้วทุกคนในแคมป์ก็หันมามองเธอด้วยความประหลาดใจและสงสัยคุณเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงพูดจาภาษานั้นได้รัตติการสายหน้าความสับสนปรากฏบนใบหน้าของเธอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้าสิงฉันขณะที่ทุกคนกำลังพยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัตติการสังเกตเห็นรอยแตกบนผนังวิหารที่พวกเขากำลังขุดค้นเธอเดินเข้าไปใกล้และพบว่ามันเป็นประตูลับที่ซ่อนอยู่เอ๊ะดูนี่สิคะฉันคิดว่าเราอาจจะพบทางเข้าสู่ห้องลับแล้วล่ะค่ะทีมนักโบราณคดีรีบเข้ามาตรวจสอบพวกเขาพบว่าประตูมีกลไกซับซ้อนที่ต้องใช้ความรู้ในการเปิดมันรัตติการรู้สึกว่าเธอเข้าใจกลไกนั้นอย่างประหลาดราวกับเคยใช้มันมาก่อนขณะที่ทุกคนกำลังพยายามหาวิธีเปิดประตูรัตติการก็นึกถึงข้อความบนแผ่นหินที่บอกไว้ว่าเมื่อดวงอาทิตย์ทอแสงผ่านตาฟาโรห์เธอพึมพำเบาๆทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นรูปสลักของตาฟาโรห์บนแผ่นผนังของวิหารและเข้าใจความหมายทันทีฉันรู้แล้วล่ะค่ะเราต้องรอให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านตาของฟาโรห์บนผนังนี้แล้วมันก็จะเปิดประตูเองทุกคนรอด้วยความตื่นเต้นจนกระทั่งแสงอาทิตย์เคลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเมื่อแสงส่องผ่านรูปสลักตาฟาโรห์ประตูลับก็เปิดออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นห้องโบราณที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าและม้วนหนังสือโบราณมากมายรัตติการและทีมนักโบราณคดีมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้นพวกเขารู้ว่านี่เป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโบราณแห่งนี้แต่สำหรับรัตติการเธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอและความเชื่อมโยงกับอดีตอันลึกลับแสงตะวันยามเย็นทอดยาวบนผืนทรายทีมนักโบราณคดีกำลังเก็บข้าวของหลังจากวันอันยาวนานของการศึกษาห้องลับ
ที่พวกเขาค้นพบหญิงสาวนั่งอยู่หน้าเต็นท์ของเธอจดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการค้นพบในวันนี้เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวิทยาเดินเข้ามาหารัติการสีหน้าของเขาดูครุ่นคิดรัติการเราต้องคุยกันหน่อยนะครับมีอะไรเหรอคะคุณวิทยาผมสังเกตว่าคุณเปลี่ยนไปมากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ความสามารถในการอ่านภาษาโบราณการพูดกับกลุ่มคนร้ายเมื่อวานและวันนี้คุณดูเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างในห้องนั้นมากกว่าพวกเราทุกคนรวมกันซะอีกผมแค่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่คุณวิทย์คะฉันเองก็ไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกค่ะแต่ฉันคิดว่าฉันอาจจะเป็นเอ่อการกลับชาติมาเกิดของเจ้าหญิงอัศมานะคะรัติการพูดออกมาอย่างลังเลวิทยานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาว่าเขาเคยได้ยินตำนานเรื่องการกลับชาติมาเกิดแต่ไม่เคยเชื่อจนกระทั่งได้เห็นสิ่งที่รัติการทำในวันนี้ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันเสียงรถยนต์ก็ดังขึ้นรถจี๊ปคันหนึ่งแล่นเข้ามาในแคมป์ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีขาวก้าวลงมาจากรถเขาเดินตรงมาที่รัติการและวิทยาก่อนจะทักทายขึ้นว่าสวัสดีครับผมชื่อฟาฮัสอัลราชิดเป็นตัวแทนจากกระทรวงวัฒนธรรมผมได้ยินเรื่องราวการค้นพบครั้งสำคัญของคุณและอยากมาดูด้วยตัวเองนะครับรัติการรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมาทันทีที่ได้ยินชื่อฟาฮัสภาพของชายหนุ่มในชุดขุนนางโบราณที่เธอเห็นในภาพนิมิตผุดขึ้นมาในความคิดทันทีวิทยารีบแนะนำตัวและอธิบายถึงการค้นพบของพวกเขาแต่รัติการแทบไม่ได้ยินเสียงสนทนานั้นเธอจ้องมองฟาฮัสอย่างพิศวงรู้สึกถึงความคุ้นเคยบางอย่างที่เธอไม่อาจอธิบายได้ฟาฮัสหันมามองและสบตารัติการเขาชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นคุณดูคุ้นตามากเลยนะครับเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับเออฉันไม่คิดว่าเราเคยเจอกันมาก่อนค่ะแต่ฉันก็รู้สึกคุ้นเคยกับคุณเหมือนกันนะคะบรรยากาศรอบๆดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะมีเพียงเสียงลมทะเลทรายที่พัดผ่านวิทยาจ้องมองสลับไปมาระหว่างรัติการและฟาฮัสสังเกตเห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างของทั้งคู่เอาละครับคุณฟาฮัสผมจะพาคุณไปดูห้องลับที่เราค้นพบกันนะครับขณะที่วิทยาพาฟาฮัสไปยังสถานที่ขุดค้นรัติการก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมความรู้สึกสับสนและขัดแย้งในใจเริ่มก่อตัวขึ้นเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างระหว่างเธอกับฟาฮัสแต่ในขณะเดียวกันก็นึกถึงความสัมพันธ์ที่เธอมีกับคุณวิทยาผู้ที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอดในคืนนั้นรัติการนอนไม่หลับเธอออกมานั่งที่หน้าเต็นท์มองดูดวงดาวบนท้องฟ้าแห่งทะเลทรายพยายามเรียบเรียงความคิดความรู้สึกของตัวเองเป็นคืนที่สวยงามมากเลยนะครับเสียงของฟาฮัสดังขึ้นจากด้านหลังรัติการหันไปมองเห็นชายหนุ่มยืนอยู่ไม่ไกลเขาเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วก็นั่งลงข้างๆเธอคุณรัติการผมว่ามันฟังดูประหลาดจังเลยนะครับตั้งแต่ผมเห็นคุณครั้งแรกผมรู้สึกเหมือนว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อนคุณเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดไหมครับหญิงสาวหันไปมองฟาฮัสและสบตาเขาเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและคุ้นเคยที่แผ่ซ่านในหัวใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสับสนแล้วก็กลัวฉันไม่รู้ค่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปฉันยังไม่เข้าใจว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่
และในคืนนั้นรัติการรู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกของชีวิตระหว่างอดีตที่เธอเพิ่งจะค้นพบกับปัจจุบันที่เธอคุ้นเคยระหว่างความรู้สึกลึกซึ้งที่มีต่อฟาฮัดกับความผูกพันที่มีต่อวิทยาเธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธอจะไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตของเธอเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อประวัติศาสตร์และอนาคตของดินแดนแห่งนี้ด้วยรัติการนั่งอยู่ท่ามกลางความมืดของทะเลทรายจ้องมองดวงดาวบนท้องฟ้าพยายามหาคำตอบให้กับคำถามที่ยากจะตอบในใจของเธอได้แสงอรุณสาดส่องผืนทรายสีทองเผยให้เห็นความงดงามอันน่าทึ่งของทะเลทรายที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาเนินทรายสูงต่ำสลับกันเป็นละลอกคลื่นทำให้นึกถึงมหาสมุทรที่หยุดนิ่งกลางอากาศไกลออกไปเบื้องหน้าเป็นซากปรักหักพังของวิหารโบราณผุดขึ้นจากพื้นทรายเสาหินขนาดมหึมาอย่างคงตั้งตระหง่านท้าทายการเวลารัติการยืนอยู่บนยอดเนินทรายสูงมองดูทิวทัศน์อันน่าตื่นตาตื่นใจตรงหน้าลมทะเลทรายพัดผ่านเส้นผมของเธอนำกลิ่นอายของประวัติศาสตร์อันยาวนานมาด้วยเธอสูดลมหายใจเข้าลึกรู้สึกถึงพลังลับที่แผ่ซ่านออกมาจากผืนทรายใต้เท้าของเธอฟาฮัดเดินขึ้นมาบนเนินทรายมายืนเคียงข้างรัติการเขาชี้ไปยังซากปรักหักพังในระยะไกลนั่นคือวิหารแห่งดวงอาทิตย์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของอาณาจักรโบราณตำนานเล่าว่าในวันที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มาบรรจบกันประตูระหว่างโลกจะเปิดออกฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนค่ะในความฝันน่ะจากนั้นทั้งสองก็ลงจากเนินทรายมุ่งหน้าไปยังแคมป์ขุดค้นที่ตั้งอยู่ใกล้กับซากวิหารโบราณเต็นท์สีขาวตั้งเรียงรายเป็นแถวนักโบราณคดีและคนงานกำลังวุ่นวายกับงานของตนบางก็กำลังทำความสะอาดชิ้นส่วนวัตถุโบราณบางก็กำลังบันทึกข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์วิทยาเดินเข้ามาหารัติการและฟาฮัดสีหน้าของเขาดูตื่นเต้นมากพวกคุณต้องมาดูสิ่งที่เราเพิ่งค้นพบนะครับจากนั้นเขาก็พาทั้งสองไปยังห้องใต้ดินที่เพิ่งขุดพบภายในห้องมืดสลัวแสงไฟจากหลอดไฟ LED ส่องสว่างให้เห็นภาพบนผนังที่ยังคงสวยงามแม้การเวลาจะผ่านไปนับพันปีภาพนั้นเล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้ทรงอำนาจและคู่รักของเธอเจ้าหญิงอัศมานี่นะหญิงสาวพึมพำเธอเดินเข้าไปใกล้ผนังยกมือขึ้นแตะภาพนั้นอย่างแผ่วเบาทันใดนั้นห้องทั้งห้องก็สว่างวาบขึ้นแสงสีทองพุ่งออกมาจากรอยแยกบนผนังเผยให้เห็นทางเดินลับที่ซ่อนอยู่โอ้นี่มันเหลือเชื่อจริงๆมันเป็นทางเดินไปสู่ห้องพิธีกรรมฟาฮัดพูดขึ้นบ้างราวกับความทรงจำของเขาผุดขึ้นมาในหัวที่นั่นเราจะพบกับความจริงทั้งหมดจากนั้นรัติการก็หันไปมองฟาฮัดและวิทยาความรู้สึกตื่นเต้นและความหวาดกลัวปนเปอยู่ในใจของเธอเออเราจะเข้าไปดูกันไหมคะหรือว่าไม่เข้าแน่นอนแต่เราต้องเข้าไปอย่างระมัดระวังนะไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างจากนั้นทั้งสามคนก็เดินเข้าไปตามทางเดินลับแสงสลัวจากคบเพลิงโบราณที่ติดอยู่ตามผนังให้แสงสว่างพอประมาณพวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ห้องโถงนั้นตกแต่งด้วยทองคำและอัญมณีมีค่ารูปปั้นของเทพเจ้าโบราณตั้งเรียงรายอยู่รอบห้องตรงกลางมีแท่นหินขนาดใหญ่บนนั้นมีหีบโบราณวางอยู่นั่นมันหีบแห่งการเวลานี่นะใช่เป็นหีบแห่งการเวลาจริงๆด้วย
รัตติการต่อประโยคนั้นให้จบเธอไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้ชื่อหีบนั้นแต่มันคุ้นตาอย่างประหลาดทั้ง3 คนเดินเข้าไปใกล้แท่นหินหญิงสาวยื่นมือออกไปแตะหีบโบราณทันใดนั้นภาพนิมิตก็ปรากฏในหัวของเธอเห็นภาพของตัวเองในชุดเจ้าหญิงโบราณยืนอยู่ในห้องโถงนี้เคียงข้างด้วยชายหนุ่มที่หน้าตาเหมือนกับฟาฮัดไม่มีผิดเพี้ยนพวกเขากำลังทำพิธีกรรมบางอย่างแสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากหีบนั้นก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงรัตติการสะดุ้งตื่นจากภาพนิมิตนั้นเธอหันไปมองฟาฮัดและวิทยาในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตและฉันคิดว่าเราต้องทำให้มันถูกต้องฟาฮัดและวิทยามองหน้ากันไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปแต่พวกเขารู้ดีว่าการตัดสินใจของพวกเขาในตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างตลอดกาลแสงสลัวในห้องพิธีกรรมโบราณทำให้บรรยากาศดูลึกลับและน่าพิศวงรัตติการฟาฮัดและวิทยายืนล้อมหีบแห่งการเวลาความเงียบเข้ามาปกคลุมทั่วห้องมีเพียงเสียงลมหายใจของทั้ง3ที่ดังแผ่วเบารัตติการจ้องมองหีบโบราณตรงหน้าความทรงจำจากภาพนิมิตยังคงชัดเจนในหัวของเธอรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างแต่ไม่แน่ใจว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่เราควรเปิดมันไหมครับวิทยาถามขึ้นเสียงของเขาทำลายความเงียบในห้องทันทีผมไม่แน่ใจว่านั่นเป็นความคิดที่ดีเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฟาฮัดตอบและมองไปที่รัตติการหญิงสาวหลับตาลงพยายามรวบรวมสมาธิเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเธอและหีบใบนั้นราวกับว่ามันกำลังเรียกร้องให้เธอทำบางสิ่งบางอย่างฉันคิดว่าฉันรู้วิธีเปิดมันแต่ฉันไม่แน่ใจว่าควรทำหรือเปล่าทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากทางเดินกลุ่มคนร้ายที่เคยบุกรุกแคมป์ก่อนหน้านี้ปรากฏตัวขึ้นทางเข้าห้องพิธีกรรมนำโดยชายร่างใหญ่ที่ดูคุ้นตาขอบคุณที่นำทางพวกเรามาถึงที่นี่นะตอนนี้พวกแกจะเปิดหีบนั่นให้เราดูดีๆได้หรือยังหัวหน้าคนร้ายพูดขึ้นพลางชี้ปืนมาที่ทั้ง3รัตติการก้าวถอยหลังความกลัวปรากฏบนใบหน้าชัดเจนพวกคุณไม่รู้หรอกว่ากำลังทำอะไรหีบนี้อันตรายมากไม่ต้องมาสอนเราเปิดมันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพวกแกจะได้เห็นดีกันถ้าคุณจะยิงใครก็ยิงผมแทนเถอะฟาฮัดก้าวออกมายืนขวางหน้ารัตติการอย่างสุภาพบุรุษวิทยามองไปรอบๆห้องพยายามหาทางออกแต่ดูเหมือนจะไม่มีทางไหนหนีรอดได้รัตติการรู้สึกถึงจี้พีระมิดที่คอของเธอเริ่มร้อนขึ้นมาอีกครั้งเธอหลับตาลงและในความมืดนั้นเธอเห็นภาพของเจ้าหญิงอัศมากำลังทำพิธีกรรมบางอย่างกับหีบแห่งการเวลาเธอลืมตาขึ้นแล้วก็พูดว่าฉันจะเปิดมันเองแต่พวกคุณต้องสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครตกลงแต่รีบหน่อยนะเราไม่มีเวลามากนักหญิงสาวเดินไปที่หีบนั้นเธอวางมือลงบนฝาหีบรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆที่แผ่ซ่านออกมาเธอหลับตาลงเริ่มท่องคาถาโบราณที่เธอไม่รู้ว่าจำมาได้อย่างไรทันใดนั้นหีบก็ถูกเปิดออกแสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากภายในทำให้ทุกคนในห้องต้องหลับตาปีเมื่อแสงสว่างจ้าจางลงทุกคนลืมตาขึ้นอย่างช้าๆสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง
ตรงหน้าพวกเขามิติแห่งการเวลาถูกเปิดออกภาพของอดีตปัจจุบันและอนาคตปรากฏขึ้นพร้อมๆกันรัติการเห็นภาพของตัวเองในฐานะเจ้าหญิงอัศมากำลังทำพิธีผนึกกำลังของหีบแห่งการเวลาเธอเข้าใจทันทีว่าทำไมเธอถึงได้กลับชาติมาเกิดในยุคนี้นี่มันเหลือเชื่อจริงๆวิทยาพูดอย่างตื่นตะลึงฟาฮัดจ้องมองภาพตรงหน้าความทรงจำในอดีตชาติของเขาเริ่มหวนกลับมาเราต้องปิดมันอีกครั้งก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรได้หัวหน้ากลุ่มคนร้ายก็วิ่งเข้าไปในมิติแห่งการเวลาทันใดนั้นเองมิติแห่งการเวลาก็เริ่มบิดเบี้ยวภาพของอดีตปัจจุบันและอนาคตเริ่มปั่นป่วนรัติการรู้ดีว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอหันไปมองฟาฮัดและวิทยาในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความตั้งใจฉันจะต้องเข้าไปในนั้นฉันต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดผมจะไปกับคุณเราจะทำมันด้วยกันผมก็จะไปด้วยเราเป็นทีมเดียวกันจำไว้วิทยาก้าวเข้ามาอีกคนรัติการจ้องมองทั้งสองคนด้วยความซาบซึ้งเธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันทั้งสามจับมือกันก่อนจะก้าวเข้าสู่มิติแห่งการเวลาไม่รู้ว่าอะไรรออยู่เบื้องหน้าแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับมันด้วยกันแสงสว่างจ้าจากมิติแห่งการเวลาห่อหุ้มร่างของรัติการฟาฮัดและวิทยาพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าภาพของอดีตปัจจุบันและอนาคตวูบไหวไปมารอบตัวรัติการกวาดตามองไปรอบๆพยายามหาร่องรอยของหัวหน้ากลุ่มคนร้ายเธอเห็นเขายืนอยู่ไม่ไกลกำลังพยายามควบคุมพลังของมิติแห่งการเวลาหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณไม่รู้หรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่หัวหน้ากลุ่มคนร้ายนั้นหันมองพวกเขาดวงตาเต็มไปด้วยความโลภและความบ้าคลั่งไม่มีใครมาสั่งข้าได้ข้าจะเป็นผู้ครอบครองอำนาจแห่งการเวลานี้เราต้องหยุดเขาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปฟาฮัดก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับวิทยารัติการหลับตาลงพยายามนึกถึงความทรงจำของเจ้าหญิงอัศมาเธอรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านออกมาจากจี้พีระมิดที่คอของเธอฉันรู้แล้วเราต้องปิดผนึกมิติแห่งการเวลาเหมือนที่อัศมาเคยทำแต่วิธีการล่ะเราต้องใช้พลังของเราร่วมกันฉันในฐานะอัศมาคุณในฐานะเจ้าชายฟาฮัดและวิทยาในฐานะตัวแทนของปัจจุบันไงล่ะจากนั้นทั้งสามก็จับมือกันยืนเป็นวงกลมล้อมรอบหัวหน้าโจรคนร้ายรัติการเริ่มท่องคาถาโบราณเสียงของเธอก้องกังวานไปทั่วมิติแห่งการเวลาหัวหน้ากลุ่มคนร้ายรู้สึกถึงพลังที่กำลังต่อต้านเขาพยายามดิ้นรนและต่อสู้ไม่พวกเจ้าจะทำลายโอกาสที่ข้าจะได้ครอบครองอำนาจนี้ไม่ได้แต่พลังของทั้งสามคนแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะทัดทานได้แสงสว่างจ้าเริ่มห่อหุ้มตัวของหัวหน้ากลุ่มโจรคนร้ายก่อนที่เขาจะค่อยๆจางหายไปในมิติแห่งการเวลามิติแห่งการเวลาเริ่มหดตัวลงภาพของอดีตปัจจุบันและอนาคตเริ่มรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกันรัติการฟาฮัดและวิทยารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่กำลังพาพวกเขากลับสู่โลกปัจจุบันในวินาทีสุดท้ายรัติการได้ยินเสียงกระซิบของเจ้าหญิงอัศมาว่าเจ้าทำได้แล้วจงใช้ชีวิตของเจ้าให้มีความสุขนะและแล้วก็มีแสงสว่างจ้าวาบขึ้นมาครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับปุ๊บลงรัติการลืมตาขึ้นอีกครั้ง
พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นในห้องพิธีกรรมโบราณฟาฮัดและวิทยานอนอยู่ข้างๆเธอหีบแห่งการเวลาปิดสนิทอยู่บนแท่นหินเหมือนเดิมพวกคุณโอเคไหมฟาฮัดลุกขึ้นนั่งแล้วมองไปรอบๆวิทยาก็ลุกขึ้นยืนเดินไปที่ทางเข้าห้องกลุ่มคนร้ายพวกเขาหายไปแล้วหญิงสาวลุกขึ้นยืนเดินไปที่หีบแห่งการเวลาเธอวางมือลงบนฝาหีบรู้สึกถึงพลังที่มีอยู่ใต้ผนึกนั้นมันจบแล้วเราปกป้องมันไว้ได้แล้วหลังจากนั้นทั้งสามก็เดินออกจากห้องพิธีกรรมออกสู่แสงแดดยามเช้าของทะเลทรายรัตติการรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างที่หายไปจากบ่าของเธอไม่ใช่เจ้าหญิงอัศมาอีกต่อไปแต่เป็นรัตติการหญิงสาวธรรมดาที่มีเรื่องราวพิเศษเราจะบอกทุกคนยังไงดีล่ะเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้น่ะบางทีเราอาจจะไม่ต้องบอกใครก็ได้นะคะบางเรื่องก็ควรเก็บเป็นความลับต่อไปแต่สำหรับพวกเรามันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะครับฟาฮัดพยักหน้าเห็นด้วยทั้งสามเดินต่อไปท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆของทะเลทรายพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตที่รออยู่เบื้องหน้ารัตติการไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะมีเพื่อนที่ดีอยู่เคียงข้างเสมอและความทรงจำของการผจญภัยครั้งนี้จะอยู่กับพวกเขาไปอีกนานหลังจากที่รัตติการกลับมาเมืองไทยเธอก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือทุกครั้งที่เห็นอะไรเกี่ยวกับอียิปต์โบราณเธอก็มักจะสนใจเป็นพิเศษใจตรงกันเลยนะครับอ้าวคุณนั่นเองชายหนุ่มคนหนึ่งอุทานออกมาเมื่อเห็นรัตติการกำลังจะเอื้อมหยิบเครื่องปั้นดินเผาชิ้นหนึ่งที่เป็นเครื่องใช้สมัยอียิปต์โบราณหญิงสาวหันไปมองชายหนุ่มคนนั้นก็ถึงกับตะลึงอุทานออกมาเช่นกันคุณฟาฮัดนี่คุณมาได้ยังไงคะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจู่ๆก็เหมือนมีแรงดึงดูดให้ผมเดินทางมาที่นี่หญิงสาวแอบยิ้มในใจเพราะลึกๆในใจของเธอก็แอบชอบชายหนุ่มรูปงามคนนี้มาตั้งแต่ผจญภัยด้วยกันแต่ยังคงวางทีท่าไม่กล้าแสดงออกในฐานะเจ้าบ้านเธอจึงเสนอตัวเป็นไกด์นำเที่ยวให้เขาซึ่งชายหนุ่มก็แอบดีใจเพราะเขาก็แอบชอบเธอเช่นกันรัตติการพาหนุ่มต่างแดนเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆซึ่งเขาก็ประทับใจมากและเลื่อนกำหนดการเดินทางกลับออกไปอีกเพราะอยากทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นภายหลังจึงรู้ว่าเขามีญาติอยู่ที่เมืองไทยและมีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่เมืองกาญจึงเป็นโอกาสที่ทั้งสองจะได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นคุณการครับผมอยากจะชวนคุณไปพักผ่อนที่เมืองกาญคุณสนใจไหมครับเอ่อดีเลยค่ะฉันเองก็ไม่ได้ไปที่นั่นมาหลายปีแล้วแต่อะไรเหรอครับฉันขอพาแม่ไปด้วยได้ไหมคะทำไมจะไม่ได้ล่ะครับแม่คุณก็เหมือนแม่ผมเอ่อผมหมายถึงคุณแม่ของคุณก็อายุราวๆกับแม่ของผมนะครับชายหนุ่มอธิบายด้วยความเก้อเขินที่เผลอพูดความในใจออกไปรัตติการก็แอบอมยิ้มนึกในใจว่านี่ฉันคิดถูกหรือคิดผิดนะที่จะพาแม่ไปด้วยก่อนจะตอบตกลงเมื่อถึงวันนัดหมายสองแม่ลูกก็เตรียมตัวออกเดินทางงานนี้รัตติการขอขับรถไปเองตามที่อยู่ที่ฟาฮัดให้ไว้ไม่นานก็ถึงที่หมายเป็นบ้านพักตากอากาศติดชายหาดอยู่ห่างจากรีสอร์ทอื่นๆมีความเป็นส่วนตัวสูงฟาฮัดได้ออกมาต้อนรับสองแม่ลูกอย่างอบอุ่นแต่ทันทีที่มันดาเห็นหน้าของชายหนุ่มเจ้าของบ้านนางก็ถึงกับตกตะลึงด้วยหน้าตาละไม้คล้ายกับเพื่อนของคุณทวดอย่างมากทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า
บรรพบุรุษของทั้งสองคนนั้นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนสวัสดีครับคุณแม่ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีค่ะบ้านพักสวยมากเลยนะคะมิน่าล่ะลูกสาวแม่ถึงขยันขยอให้แม่มาด้วยแม่รัตติการรีบเบรกแม่ของเธอแต่แม่ก็ไม่สนใจเพราะดูออกว่าลูกสาวชอบชายหนุ่มตรงหน้าและดูท่าว่าเขาก็จะชอบนางกลับเสียด้วยจากนั้นสองแม่ลูกก็ถูกนำตัวไปยังห้องพักที่มีคนรับใช้พร้อมสับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทำให้การพักผ่อนในครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีความสุขทั้งบรรยากาศดีการบริการที่ดีเยี่ยมไม่มีขาดตกบกพร่องตกเย็นฟาฮัดก็พาเธอกับแม่ล่องแพรีสอร์ทไปตามสายน้ำในยามค่ำคืนขณะที่รัตติการนั่งมองดวงดาวบนท้องฟ้าอยู่ด้านนอกห้องพักฟาฮัดก็เดินเข้าไปนั่งลงข้างๆสายตาจ้องมองไปบนท้องฟ้าที่มีดวงดาวระยิบระยับหญิงสาวรู้ตัวว่ามีคนมานั่งลงข้างกายก็ขยับกายไปเล็กน้อยตามมารยาทที่นี่ดาวสวยจังเลยนะคะอยู่กรุงเทพฉันไม่ค่อยเห็นดวงดาวเลยล่ะค่ะครับสวยมากแต่ก็สวยสู้คุณไม่ได้หรอกครับชายหนุ่มตอบเบาๆพลางส่งสายตาเชิงวิงวอนมาที่หญิงสาวหญิงสาวหันไปสบตาเขาพอดีจึงรีบแงนหน้ามองดวงดาวอีกครั้งด้วยความเขินช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่เงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดแต่แล้วจู่ๆรัตติการก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีมืออุ่นๆของชายหนุ่มมาวางกุมมือของเธอเอาไว้แต่เธอก็ไม่ได้ขัดขืนไม่นานนักมือนั้นก็ค่อยๆวางลงไปที่ไหล่ของเธออย่างนุ่มนวลในใจของเธอตอนนั้นเต้นแรงร้อนไปทั้งตัวแล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่าหนาวไหมครับพร้อมกับกระชับร่างบางไปโอบกอดไว้โดยที่เธอไม่สามารถควบคุมมันได้จึงปล่อยให้ร่างบางเอนไปตามใจที่ต้องการในคืนนั้นเป็นคืนที่ทั้งคู่ได้เผยความในใจออกมาต่างก็รู้สึกถึงความต้องการของกันและกันแต่แล้วรัตติการก็รู้สึกตัวว่าเธอไม่ควรชิงสุกก่อนหามจึงรีบผลักกายออกด้วยความเก้อเขินเอ่อ นี่ก็ดึกแล้วเราแยกย้ายกันไปนอนกันเถอะค่ะครับฝันดีนะครับชายหนุ่มตอบเบาๆแอบผิดหวังเล็กๆแต่ก็ดีใจที่เห็นเธอรักนวลสงวนตัวทำให้เขายิ่งประทับใจเธอมากยิ่งขึ้นและหลังจากที่ไปเที่ยวในครั้งนั้นทั้งสองก็ตัดสินใจคบหาดูใจกันเรื่อยมาฟาฮัดตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยโดยซื้อบ้านในกรุงเทพในนามของรัตติการเพื่อเป็นการยืนยันว่าเขารักเธอจริงและจะใช้ชีวิตกับเธอตลอดไป2 ปีผ่านไปทั้งสองก็ได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายทำให้มารดาหายห่วงและมีความสุขที่เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฟ้าแต่ก็เหงาอยากมีหลานอุ้มไวๆลูกการเมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่อุ้มล่ะลูกแม่อยากอุ้มหลานเต็มทีแล้วรอก่อนนะคะคุณแม่ได้ครับคุณแม่ผมจะจัดให้เดี๋ยวนี้ครับฟาฮัดตรงเข้ามาอุ้มภรรยาเข้าไปในห้องทันทีมารดาเห็นลูกหยอกล้อกันก็หัวเราะชอบใจและมีความสุขเพราะลูกเขยคนนี้ไม่เคยทำให้ลูกสาวต้องเสียใจหรือเสียน้ำตาเลยและไม่นานหลังจากนั้นรัตติการก็ตั้งครรภ์และมีหลานให้แม่อุ้มสมใจครอบครัวก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าอย่างมีความสุขส่วนวิทยาก็ได้แต่งงานและมีลูก2 คนก่อนหน้าของไม่นานส่วนวิทยานั้นก็ได้แต่งงานไปก่อนหน้าเธอแล้วและมีลูกถึง2 คนทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนกันและไปมาหาสู่กันเป็นประจำจบบริบูรณ์